บนโซเชียลแชร์4พฤติกรรมที่ทำให้อาหารไม่ย่อยตั้งแต่กินข้าวหน้าคอมดื่มน้ำเย็นระหว่างมื้อกินแป้งเยอะและกินไปคุยไปชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับพฤติกรรมที่แชร์กันทำให้อาหารไม่ย่อยจริงไหมครับไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการย่อยโดยตรงนะครับคิดว่าไม่จริงตามที่แชร์มาครับ4พฤติกรรมที่เขาแชร์มีดังนี้ครับ 1. กินข้าวหน้าคอมข้อนี้ก็มีการศึกษาจริงนะครับว่าปัจจุบันนี้เรามีการกินข้าวหน้าจอเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นจอโทรทัศน์จอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตต่างๆแล้วทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิในการจดจ่อเรื่องการกินนะครับการศึกษาก็บอกว่าจะทำให้กินเยอะขึ้นแล้วก็ไม่รับรู้รสชาติแล้วก็ไม่รับรู้ปริมาณอาหารที่รับประทานนำไปสู่ภาวะปัญหาโรคอ้วนต่างๆแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการย่อยโดยตรงครับ 2. ดื่มน้ำเย็นระหว่างมื้อสำหรับเรื่องของน้ำเย็นเมื่อเราดื่มเข้าไปภายในกระเพาะเราก็จะปรับอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิร่างกายครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอุณหภูมิของน้ำที่เราดื่มคงไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าพอเราดื่มไปแล้วเนี่ยเรื่องของกรดในกระเพาะอาจจะเจือจางลงบ้างแต่ว่าร่างกายมีกลไกที่จะสร้างกรดขึ้นมาให้ได้ค่าความเป็นกรดที่เหมาะกับการย่อยอาหารอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยการดื่มน้ำไม่ว่าจะน้ำเย็นหรือไม่เย็นก็ตามในระหว่างหรือหลังอาหารเนี่ยครับไม่ได้มีผลเสียต่อการย่อยครับ 3. เขาบอกกินแป้งเยอะเรื่องของแป้งเนี่ยจัดเป็นอาหารกลุ่มที่ย่อยง่ายแล้วก็ย่อยได้รวดเร็วกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายถ้าเรากินแป้งปริมาณมากเนี่ยร่างกายก็คงจะใช้เวลาในการย่อยนานขึ้นไปด้วยแต่ไม่ได้ถือว่าย่อยยากขึ้นแต่ว่าเป็นการใช้เวลาในการย่อยนานตามปริมาณแป้งที่เรารับประทานเข้าไปในขณะที่อาหารกลุ่มที่ย่อยยากจะเป็นพวกอาหารกลุ่มไขมันเนื้อสัตว์ติดมันหรือกลุ่มอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆมากกว่าซึ่งอันนั้นจะย่อยยากสุดท้าย 4. กินไปคุยไปเขาบอกจะทำให้กลืนลมลงท้องและเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดถ้าเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็ทำให้กระเพาะอาจจะใช้เวลาย่อยอาหารนานขึ้นแต่ว่าในที่สุดแล้วร่างกายก็จะสามารถย่อยอาหารเหล่านั้นได้อยู่ดีครับเวลาที่เราคุยเวลารับประทานอาหารก็มีโอกาสที่จะกลืนลมไปพร้อมกับคำอาหารซึ่งเมื่อลมไปสะสมในกระเพาะเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแน่นหรืออึดอัดในกระเพาะซึ่งสามารถระบายออกได้ด้วยการเรอออกมาในบางครั้งถ้ารู้สึกถึงความแน่นของลมในกระเพาะเนี่ยอาจจะไปเข้าใจว่าอาหารไม่ย่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของลมมากกว่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการย่อยอาหารถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วพฤติกรรมอะไรบ้างครับที่ทำให้อาหารไม่ย่อยคำว่าอาหารไม่ย่อยเนี่ยอาจจะเป็นคำที่เราใช้กันเพื่อบรรยายถึงภาวะอาการแน่นหรือว่าอาการอืดหลังจากที่เรารับประทานอาหารเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความตรงตัวว่าอาหารเหล่านั้นไม่ย่อยเพียงแต่ว่าอาจจะหมายถึงอาหารเหล่านั้นเนี่ยใช้เวลาในการย่อยนานขึ้นกับปริมาณอาหารที่เรารับประทานหรือว่าชนิดของอาหารเช่นอาหารที่มันหรืออาหารที่มีไฟเบอร์สูงอันนี้ก็ใช้เวลาในการย่อยนานซึ่งจริงๆแล้วนะครับร่างกายเราเนี่ยผลิตเอนไซม์แล้วก็กลไกในการย่อยอาหารเนี่ยสามารถย่อยอาหารได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเมื่อใช้เวลาในการย่อยนานเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าอาหารนั้นมันไม่ย่อยหรือว่ามันย่อยไม่ดีคุณหมอจึงแนะนำการกินอาหารให้ย่อยง่ายดังนี้ครับควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็ทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับที่ร่างกายต้องการการเคี้ยวละเอียดก็เป็นเรื่องที่สำคัญเคี้ยวให้ช้าเคี้ยวให้ละเอียดจะทำให้อาหารที่ลงไปสู่กระเพาะนั้นใช้เวลาในการย่อยสั้นลงถ้าเป็นไปได้หลังมื้ออาหารการที่เราเดินหรือเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็จะช่วยทำให้การทำงานของระบบทางเดินอาหารเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีขึ้นครับสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับสำหรับ4พฤติกรรมนี้นะครับไม่ได้มีประเด็นใดที่เกี่ยวกับการย่อยหรือเป็นปัจจัยที่ขัดขวางการย่อยอาหารโดยตรงดังนั้นจึงคิดว่า4พฤติกรรมนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการที่อาหารไม่ย่อยครับสุขภาพร่างกายที่ดีส่วนหนึ่งก็เริ่มจากการทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์